คำถามยังถามไม่เสร็จโทนี่ยังถามไม่เสร็จเมื่อเย็นเนี้ยไอ้โทนี่มานั่งหน้าเลยจะได้ถามได้ไอ้ฟังโดยช่วยกันเสริมบางทีมันจะได้ละเอียดเพิ่มขึ้นช่วยแบบว่าไฟล์เสียงออกไปมันจะได้ละเอียดชัดเจนให้ชาวต่างชาติด้วยเพราะคำถามก็ดีไอ้บอกว่าต่อเนื่องจากเมื่อเย็นน่ะให้เขาถามเต็มที่เลยค้างอยู่เมื่อเย็นไม่ได้ตอบ So my question was about rebirth, and as you Luangta say that there is no self in all phenomena, then does it make any sense to speak about rebirth? Because rebirth, in its meaning, implies that there is something what goes from one existence to other existence and so on, something essential, constant. And it looks like there is some contradiction in this. And moreover, now I do not remember consciously about my past lives, and this doesn't affect me, and I do not suffer from that. So what's the sense to speak about rebirth? ของการครับคือเขาสงสัยว่าที่หลวงตาสอนว่าสังขารทั้งหมดเนี่ยไม่มีตัวตนแต่ว่าทำไมเรายังถึงพูดเรื่องการเกิดใหม่เรื่องภพชาติกันอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จำภพชาติในอดีตของเขาไม่ได้แล้วทำไมถึงจะต้องมากังวลอะไรอย่างนี้เรื่องภพชาติด้วยครับกราบขอเสริมค่ะแล้วอะไรที่เป็นตัวทำให้เกิดเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างภพชาติระหว่างอดีตที่เกิดขึ้นมาถึงปัจจุบันแล้วก็ถึงอนาคตเจ้าค่ะภาษาพระก็เรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ความจริงของธรรมชาติ We call it ignorance on not knowing the reality of nature. That is the cause of rebirth. ถ้าไม่ที่สงสัยถามซักได้เต็มที่เลยซักอีกซักเข้าไปข้างในซักให้ลึกละเอียดเลย You can ask if you don't understand. So is it ignorance which is the subject of rebirth or not? ก็คืออวิชชาเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดการเกิดขึ้นอีกใช่หรือเปล่าถูกต้อง Yes. Thank you, Luangta. That was the way I thought. ก็ตรงกับที่เขาเข้าใจครับหลวงตาถามเขาบ้าง หลวงตา wants to ask you back แล้วเขาเข้าใจไหมว่าอวิชชาคืออะไร And do you know what ignorance is? พูดออกมาจากใจไม่ต้องพูดออกจากความจำอยากพูดอะไรพูดออกมาจากใจที่เป็นความรู้ความเข้าใจจากใจจริงๆ Say it from your heart. Don't say it from your memory. เป็นความรู้สึกจากใจเลยพูดออกมา From your heart. No, I do not have such a knowledge, I guess. Only only words from conventional reality, like the ignorance is the cause of suffering, the ignorance is the root of paticca samuppada, and so on. เขาบอกว่าเขาอาจจะเข้าใจแค่ในด้านปริยัตินะครับแต่ว่าในใจจริงๆเขายังไม่ชัดเจนครับเรื่องปริยัติหรือทฤษฎีของเขาที่เขาเข้าใจแหละแค่ทฤษฎีแค่เข้าใจได้ยังไม่ได้ถึงใจอ่ะเขาเข้าใจยังไงค่ะเมื่อสักครู่เขาโทนี่ก็ขยายว่าที่เขาเข้าใจคำว่าอวิชชาค่ะก็คือมันเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดการเกิดแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เป็นสาเหตุของทุกข์
แล้วก็เป็นสาเหตุของปฏิจจสมุปบาททั้งหมดค่ะอันนี้มันถึงว่าอวิชชาแล้วก็จะอวิชชาคืออะไรอวิชชาเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ให้เกิดกิเลสตัณหาและทุกข์และเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนั้นไอ้อวิชชาเนี่ยมันคืออะไรตรงนี้เขาเข้าใจไหมถ้าเขาเข้าใจคือเข้าใจเลยโอเคเลยตรงนี้สำคัญมากSo from according to you say that avisha or ignorance is a cause of suffering and the cause and the root of paticca samuppanna. So do you really know that what it's really mean by ignorance? Yes. ไม่ทราบเจ้าค่ะก็ที่เขาอันนี้คือหนามยอกกับหนามบ่งเลยเขาจำได้ไหมตอนที่เขาถามอ่ะเขาถามคำถามแรกอ่ะว่าในเมื่อพวกเราไม่มีตัวตนแล้วทำไมจะต้องมาพูดถึงตัวตนพูดถึงความไม่มีตนพูดคือจะต้องมาพูดถึงการเกิดการตายทำไมแต่เมื่อมีตัวตนแล้วก็มีใครเกิดไม่มีใครตายเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจความจริงอย่างโทนี่ไงว่ามันไม่มีตัวตนจริงๆพุทธเจ้าไปพบความจริงว่าเราทุกคนทุกสรรพสัตว์ไม่ได้มีตัวตนที่จริงๆที่เที่ยงอยู่จริงๆเพราะว่าไอ้ร่างกายที่เรานั่งอยู่เนี่ยที่มานั่งคุยกับหลวงตาเนี่ยร่างกายจิตใจที่มานั่งคุยกับหลวงตาเนี่ยอันนี้มันก็ค่อยๆแก่แล้วก็ผุพังสลายหายไปมันไม่ได้มีตัวตนที่เที่ยงอยู่จริงๆแล้วก็สำคัญที่สุดเวลาตายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีตัวเราเนี่ยลอยออกจากร่างไปไหนอีกไม่มีมันคือมันไม่มีตัวตนเลยไม่มีตายแล้วก็ไม่มีตัวตนลอยออกไปไหนอีกเนี่ยแต่เราไปเข้าใจผิดว่ามันมีตัวตนตายแล้วยังมีตัวตนลอยไปนู่นลอยไปนี่อีกมันเลยจึงมาพูดกับเรื่องความไม่มีตัวตนแต่เมื่อเข้าใจที่แล้วไม่มีตัวตนก็ไม่ต้องมาพูดความไม่มีตัวตนอีกและไม่ต้องมาพูดว่าหลงผิดมีตัวตนไม่ต้องพูดถึงความไม่มีตัวตนก็มันไม่มีตัวตนแล้วก็มันเลยไม่มีตัวตนไปยึดถือสิ่งใดเป็นทุกข์อีกต่อไปนั้นพอไม่มีตัวออกจากร่างไปมันก็ไม่มีตัวไปเกิดที่ไหนอีกแล้วเพราะว่ามันไม่มีตัวออกไปไม่มีตัวตนออกไปอันนั้นเนี่ยคือวิชชาคือรู้แจ้งความจริงตามความเป็นจริงแต่อวิชชาคือไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงยังยึดว่าเนี่ยร่างกายเราเนี่ยเป็นตัวตนเป็นตัวร่างกายจิตใจเนี่ยเป็นตัวตนเป็นตัวเราของเราหรือไม่เช่นนั้นแม้แต่ร่างกายจิตใจเนี่ยตายแล้วตายขันธ์ห้าตายแตกดับก็ยังมีตัวเราลอยไปอีกตัวเราอะลอยไปอีกลอยไปนู่นลอยไปนี่ลอยไปไหนต่อไหนอีกเพราะเราไปเข้าใจผิดอย่างนั้นมันเลยกลายเป็นว่าไอ้ความรู้สึกเป็นตัวตนของเราละตายแล้วมันยังไม่จบมันก็ยังมีความรู้สึกติดจิตไปอยู่นั่นแหละว่าเป็นตัวตนแต่ถ้าไม่มีตัวตนซะแล้วก็จบเลยในปัจจุบันไม่มีตัวตนไม่ต้องพูดกับเรื่องอีกว่าต้องทำลายตัวตนและเมื่อมีตัวตนก็ไม่มีตัวตนไปยึดถือสิ่งใดให้เป็นทุกข์อีกก็เพียงแต่ว่าปัจจุบันก็อยู่กันไปตามความเป็นจริงที่สุดก็สิ้นสลายไปไอ้ที่เป็นมีรูปร่างนี่ก็เป็นอยู่ชั่วคราวเป็นชั่วคราวเป็นสมมุติชั่วคราวแล้วก็สลายไปไม่ได้เป็นตัวตนคงที่ยึดถือกันให้เป็นทุกข์อีกต่อไปอันนี้เรียกว่าวิชชาคือไม่รู้ความจริงให้รู้ความจริงขึ้นมาเนี่ยทุกคนไม่เลยรู้ความจริงเหมือนเขาไงเขาเลยถามว่าเมื่อไม่มีตัวตนแล้วทำไมจึงต้องมาเรียนเรื่องตัวตนเรียนเรื่องความไม่มีตัวตนเมื่อมีตัวตนแล้วทำไมต้องกลัวตายแล้วทำไมต้องกลัวเกิดอีกไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายก็ถูกต้องนะถูกต้องแต่มันไม่มีใครรู้ความจริงอย่างนี้ไง So from your question that if there is no self really exists why we have to talk about the past life the present the future right because most of people don't know this knowledge don't know this truth that the sense of self or the self doesn't really exist. So, because they don't know about this truth, so it is a cause of attachment, a cause of another ignorance, energy to go on. Because we know the truth that there is no self in reality, that's why there is no attachment in anything.Because if there is no self really exists, who attached to anything?
But because most of people don't know this truth, that's why it's cause of suffering and go on. The reality that there is no self, soul who rebirth again, it's just an ignorance. So I'll add something. So for people with ignorance, once they die, they would believe that there is self that would reborn in other lives because they don't know the reality. And not knowing the reality is called ignorance. They might know that this body dies, but they'll have the imaginary self that is rebirth. But in reality, there's no such thing. There's no such thing as self. It's when you die, it's the phenomena. It's like phenomena stops, but there is no self that continues on to another life. And knowing this is wisdom, and wisdom is basically the opposite of ignorance. So the bottom line, the ignorance is misunderstanding about the concept of past life, present life, and future life. But the knowledge or the wisdom is to know that this concept or this misunderstanding is not true. The truth is there is no self. It's just the working of nature after all. And it's not me or you or anyone else, not the same person in the past, in the future, or in the present, because there is no self. When we get to die or disappear, all the elements get back to the nature. No such thing as a self to continue to future life. And one more small question about this theme. Is it kind of does this process has an end in overall perspective? Like if someone gets rid or gets out of ignorance, there are still a lot of living sentient beings which are ignorant, and there is some kind of direction of this process that all living beings are coming eventually to in ignorant state or not? I don't really get it. Sorry. So you're saying that there's a process of accumulating ignorance or letting go of ignorance, or I mean, if anyone gets awakened, gets out of ignorance, but there are plenty of other living beings which are ignorant. If there is any sense of getting out of ignorance or not getting out of ignorance, because there is still ignorance, will it always be, or if there is a tendency that all living beings eventually get out of ignorance? ถ้าตามความเข้าใจผมนะครับคือเขาสงสัยว่าการที่สิ้นอวิชชาเนี่ยครับมันเป็นกระบวนการที่แต่ละสรรพสัตว์เนี่ยจะต้องดำเนินใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับมันจะมีจุดไหมที่ทุกดวงจิตเนี่ยจะสิ้นอวิชชาได้ประมาณนี้ครับคือว่าทุกโดยจิตวิญญาณเนี่ยมีโอกาสดีกว่ามีโอกาสที่จะ
ที่จักว่าจากอวิชชาเนี่ยมันเป็นวิชาคือจักไม่รู้สัจธรรมความจริงไม่รู้ธรรมชาติตามความเป็นจริงว่าไม่มีตัวตนจริงๆหรอกก่อนเกิดก็ไม่มีแล้วก็มามีจิตก็มีกายขึ้นมาแล้วก็กลับขึ้นไปสู่ความไม่มีมันไม่มีอยู่แต่แรกมันมาจากความไม่มีแล้วก็ทุกชีวิตเนี่ยทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะมนุษย์เนี่ยต่อไปมันก็เวียนว่ายตายเกิดเพราะว่าความหลงอยู่ด้วยอวิชชาเนี่ยมันก็เลยไปเกิดเป็นสัตว์ดิฉานเป็นสุรกายสัตว์นรกไปเป็นเทพดาเป็นมนุษย์รูปร่างเปลี่ยนไปเพราะว่ามันวนเวียนอยู่ในความไม่รู้อวิชชานะแต่เมื่อไหร่ที่ทุกชีวิตเนี่ยมีโอกาสได้เกิดมาแล้วมันอยู่ในภพภูมิที่เขาจะฟังแล้วเข้าใจฟังธรรมแล้วเข้าใจทำความเข้าใจตามได้ว่ามันไม่มีตัวตนแต่แรกเว้ยมันไม่มีมันก็กลับมาปฏิบัติเพื่อกลับคืนไปสู่ความไม่มีแล้วก็มันไม่ใช่ว่าเรามีแล้วก็เราพยายามทำลายความมีให้ไม่มีแต่คือมันมาจากความไม่มีแต่เนี่ยเราปฏิบัติผิดกันคือเราพยายามจะทำลายความมีให้เป็นความไม่มีไอ้ความมีเนี่ยมันก็จะเป็นความมีอยู่นั่นแหละทำลายไม่ได้เพราะว่าความมีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสสารหรือพลังงานเนี่ยสสารเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นสสารมันก็ทำลายยังไงมันก็เป็นพลังงานไอ้ความมีเป็นพลังงานเนี่ยทำลายพลังงานมันก็เป็นพลังงานอยู่นั่นแหละเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแสงบ้างเป็นพลังงานอะไรบ้างมันก็เป็นพลังงานอยู่ดีความมีมันจะทำลายให้เป็นความไม่มีไม่ได้เพราะว่าทำลายไปยังไงที่สุดก็เป็นพลังงานเป็นแสงพลังงานแสงพลังงานต่างๆก็จะเป็นความมีอยู่แต่ความมีเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในท่ามกลางความไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏเลยมันมีธรรมชาติหนึ่งที่ไม่มีอะไรปรากฏในร่างกายจิตใจเราว่ามันมีทั้งความมีและความไม่มีแต่เราจะเข้าไปถึงความไม่มีเราไปติดอยู่ตรงความมีคือมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เราก็ติดความรักความใคร่ความหึงความหวงความห่วงความรักความชังเราเอาความมีมาหลงอยู่เล่นอยู่กับความมีแต่ในใจเราแท้ๆเนี่ยในร่างกายจิตใจเราในใจแท้ๆเนี่ยมันไอ้ความมีเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในความไม่มีเราไม่ได้เห็นความจริงจากใจเราเพราะเราเห็นความจริงจากใจเราก็มันก็ใจมันก็เลยเป็นความไม่มีเมื่อไม่มีซะแล้วมันก็ไม่มีตัวรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเป็นยึดได้เป็นตัวเป็นตนหรือเอาตัวตนไปยึดคนอื่นให้เป็นทุกข์อีกตัวเนี้ยนี่ต้องไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาที่พอจะฟังรู้เรื่องแล้วอธิบายได้มาฟังคำอธิบายได้แล้วก็ทำความเข้าใจตามได้เขาก็มีโอกาสพ้นทุกข์ไปอย่างพวกที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาที่พอจะฟังกันรู้เรื่องฟังผู้สอนเนี่ยผู้ที่รู้ธรรมจริงๆอ่ะเขาเป็นจริงแล้วเขาก็สอนแล้วก็รู้เรื่องแล้วก็พ้นทุกข์ไปคือทุกชีวิตมีโอกาสที่จะจากไม่รู้เป็นอวิชชามาเป็นวิชาได้หมดแต่มันก็ต้องค่อยๆหมดไปแต่มันก็ต้องนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ก็คือทุกชีวิตเรียกว่ามีโอกาสกัน So we say every being has like equal opportunity to get out of ignorance. Do you know the RAM that we call like 31 RAM? In this all entire universe, right? In Buddhism, we believe that we like divine realm. Realm. I'm sorry. It's like human realm. If you do good, go to the fairy realm or heaven, and higher than that, it's going to be right. Yeah, the Brahma. And if you do bad, go to animal realm, and even more like hell or something like that. But every creator, every being has opportunity to get out of ignorance, of course. But it has to have like potential to get the chance to listen, to know this truth of the ultimate truth of this universe. If they have a chance to listen to this and have a chance to practice of this, they all have opportunity to get out of ignorance, of course. But a chance that we talk about is on human realm or divine. Deva. Oh, so we call only this human and Deva that can listen to this reality and can practice.
what is the reality that we talk about? We talk about the reality that for the entire universe, we divide the nature to nature, the nature of existent and non-existent, which is sankhara, formation and non-formation, right? Because we doesn't know about the truth that formation is just something like happen and gone, come and gone, and it's just like blink in the sky. But what is larger than that is the nature of non-existent. But because we have ignorance, automatically we think that everything that belong to us. That's why we stuck or have attachment to love, hate, praise, and blame, and everything, like every emotion, every thought, every feeling that come in by nature, but we like misunderstanding with ignorance that it belong to us. So that's why we like get involved with it, get lost in it, or whatsoever to interfere that. But the truth that we don't know that the larger or the nature of us is really is a pure mind or pure consciousness, or the nature of non-exist. That's why we still have the energy of ignorance, attachment or desire whatsoever that cause of suffering and cause of paticcasamuppanna. That's why we still being in all the realm. That's why we cannot get out of the ignorance. And most of the practitioner of mistake that we misunderstand about the nature of existence, and we misunderstanding that the correct way to practice or correct way to get out of ignorance is to try to change the nature of existence to be non-existent. It's not a correct way. It's misunderstanding about that. If we think about in scientifically, can you make any the nature of existence consists of like substance and energy, right? Or the entire universe consists of substance and energy. How can we make it how can we make it disappear? We cannot, because if we make substance disappear, it's still energy, right? It cannot be empty. It cannot be non-existent whatsoever. That's why it's a mistake, most of the mistake and misunderstanding of the practitioner. Is that answer your question? And the correct way is just to have right view, right understanding of this, all of these two, of both nature, that the nature of existence is existence. It's just something that change, subject to suffer and no self in that, and let it be the nature of earth the way it is. The nature of non-existence is always there, and nothing to do with the nature of existence. If there is really no self in anything, why we have to interfere that nature? But actually, the question is kind of a curiosity about the future. Is it possible that all the ignorance in the whole universe, or any kind of what we can call about everything, will eventually cease or not? Yes, there is opportunity. One day, every being will get out of ignorance. Definitely, but how long does one take to have a chance or opportunity to listen to this reality or practice or being really get how can I say, liberation from all attachment? But eventually. That sounds very inspiring. ฟังแล้วก็มีกำลังใจค่ะที่รู้ว่าทุกคนสามารถนิพพานได้